ทหารอากาศกองทัพอากาศสหรัฐประจำฝูงบินปฏิบัติการพิเศษที่ 319 U.S. Air Force Airmen 319 Special Operations Squadron กรมรบพิเศษที่ 7 กองทัพบกสหรัฐ U.S. Army Soldiers 7 Special Forces Group และสมาชิกของกองกำลังป้องกันตนเองประเทศจาเมกา Jamaican Defense Force มีส่วนร่วมในการฝึกภายใต้รหัส Tropical Dagger ที่ Kingston จาเมกา 28 กุมภาพันธ์ 2024 7 Special Forces ดำเนินการขั้นตอนการลงสู่พื้นบนเฮลิคอปเตอร์ MH-60M Black Hawk ประจำกรมการบินปฏิบัติการพิเศษที่ 160 Special Operations Aviation Regiment U.S. Air Force Senior Airman Justin Moon 1st Special Operations Communication Squadron Special Missions Technician ผู้ชำนาญการภารกิจพิเศษจากฝูงบินสื่อสารปฏิบัติการพิเศษที่ 1 and Senior Airman Daniel Chavez 1st Special Operations Wing Planner นักวางแผนจากกองบินปฏิบัติการพิเศษที่ 1 ทำการติดตั้งยุทธภัณฑ์สื่อสาร U.S. Air Force Captain Ryan Cobb 34th Special Operations Squadron U-28 Mission Commander ผู้บังคับการภารกิจอากาศยาน U-28 ประจำฝูงบินปฏิบัติการพิเศษที่ 34 ทำการวางแผนร่วมกับสมาชิก Jamaica Defense Force Patrick Wind ช่างเทคนิคซ่อมบำรุงภาคสนามของฝูงบินปฏิบัติการพิเศษที่ 319 ทำการตรวจสอบใบพัด U-28A Draco U-28A เครื่องบิน Pilatus PC-24 เครื่องยนต์เดี่ยวที่ได้รับการดัดแปลงและเป็นส่วนหนึ่งของกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษกองทัพอากาศ Air Force Special Operations Command จัดกำลังพลประจำการข่าวกรองทางอากาศการเฝ้าตรวจและการบินลาดตระเวนฝูงบินปฏิบัติการประกอบด้วยฝูงบินปฏิบัติการพิเศษที่ 319 34 และ 318 และฝูงบินปฏิบัติการพิเศษที่ 5 และ 19 ดำเนินการฝึกตามแบบของโครงสร้างหลักอากาศยาน U-28A จัดเตรียมกำลังพลจัดการอากาศยานปีกตรึงยุทธวิธีทางอากาศ Airborne ISR Intelligence Surveillance and Reconnaissance การข่าวการเฝ้าตรวจและการลาดตระเวนสนับสนุนปฏิบัติการด้านมนุษยธรรมการค้นหาและกู้ภัยตลอดจนภารกิจตามแบบและภารกิจปฏิบัติการพิเศษในระหว่างการฝึกหน่วยทหารจาเมกันแคนาเดียนและอเมริกันได้รับการฝึกเคียงข้างกันเพื่อสร้างความไว้วางใจและความมั่นใจช่วยให้พวกเขาตอบโต้วิกฤตและเหตุฉุกเฉินได้ในฐานะทีมที่มีความเป็นปึกแผ่นมากขึ้นพื้นที่รับผิดชอบของกรมรบพิเศษที่ 7 ส่งทางอากาศ 7 Special Forces Group Airborne Area of Responsibility รวมถึงผืนแผ่นดินของละตินอเมริกาตอนใต้ของประเทศเม็กซิโกน่านน้ำที่ติดกับอเมริกากลางและอเมริกาใต้ทะเลแคริบเบียนประเทศเกาะ 13 ประเทศดินแดนในยุโรปและสหรัฐอเมริกาอ่าวเม็กซิโกและบางส่วนของมหาสมุทรแอตแลนติกครอบคลุม 32 ประเทศ 19 ประเทศในอเมริกากลางและอเมริกาใต้และ 13 ประเทศในทะเลแคริบเบียนและครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 15.6 ล้านตารางไมล์ภูมิภาคนี้เป็นตัวแทนประมาณ 1 ใน 6 ของทวีปหรือผืนดินขนาดใหญ่ของโลกที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่บัญชาการซึ่งรวมเป็นหนึ่งเดียวระดับภูมิภาค The Oppresso Liber ปลดปล่อยผู้ถูกกดขี่ให้เป็นอิสระ The 319 Special Operations Squadron มีวัตถุประสงค์เพื่อมอบความสามารถที่มีกำลังพลจัดการอากาศยานปีกตรึงบุคลากรพร้อมเรียกใช้เมื่อต้องการตอบสนองความต้องการทางการแพทย์เพื่อปรับปรุงยุทธวิธีข่าวกรองการเฝ้าระวังและการลาดตระเวนทางอากาศ ISR เพื่อสนับสนุนกองกำลังปฏิบัติการพิเศษเพื่อให้ภารกิจบรรลุผลสำเร็จจะใช้ U-28A ซึ่งเป็น Pilatus PC-12 ที่ได้รับการปรับแต่งเครื่องบินลำดังกล่าวมีลูกเรือ 4 นายเครื่องบินลำนี้ได้รับเลือกเนื่องจากสมรรถนะที่หลากหลายและความสามารถในการควบคุมจากพื้นผิวรันเวย์ที่สั้นและไม่ได้รับการพัฒนาได้รับการรับรองว่าสามารถลงจอดบนพื้นดินและสนามหญ้าได้และติดตั้งเรดาร์ตรวจการรวมถึงชุดอุปกรณ์สื่อสารและการนำทางขั้นสูง Tropical Dagger ทศวรรษแห่งการเติบโตและความร่วมมือช่วยเพิ่มเสถียรภาพและความมั่นคงของภูมิภาคในลุ่มน้ำแคริบเบียนกลยุทธ์ที่กองกำลังปฏิบัติการพิเศษใช้เพื่อต่อสู้กับอาชญากรรมและการก่อการร้ายในพื้นที่ป่าทางทะเลและในเมือง
ได้รับการแสดงอย่างเต็มรูปแบบในจุดที่สูงสุดของปฏิบัติการ Operation Aggie เป็นผลไม้ประจำชาติของจาเมกาภายใต้ปฏิบัติการนี้แคนาดากำลังมีบทบาทนำในการช่วยให้จาเมกาเติบโตขึ้นในฐานะผู้นำกองกำลังปฏิบัติการพิเศษในลุ่มน้ำแคริบเบียนในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเสริมสร้างศักยภาพในการต่อต้านอาชญากรรมของกิจการทั่วโลกแคนาดา Global Affairs Canada ได้รับการสนับสนุนจาก U.S. Special Operations Command South หน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษตอนใต้ของสหรัฐกองบัญชาการกองกำลังปฏิบัติการพิเศษของแคนาดา Canadian Special Operations Forces Command ได้ดำเนินการ Operation Aggie มานานกว่า10 ปีซึ่งช่วยเพิ่มเสถียรภาพและความมั่นคงของภูมิภาค Tropical Dagger ซึ่งเป็นองค์ประกอบในการตรวจสอบความถูกต้องของการฝึกอบรมได้พัฒนาในช่วงเวลานี้ให้เป็นแบบฝึกที่จาเมกาเป็นหัวหอกในปัจจุบันโดยการสนับสนุนและการให้คำปรึกษาจาก Canadian Special Operations Forces Command กล่าวอีกในหนึ่งนักเรียนได้กลายเป็นครูโดยค่อยๆมีบทบาทเป็นผู้นำมากขึ้นในขณะที่กองกำลังทหารในภูมิภาคอื่นๆได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมได้แก่เบลิสในปี 2015 Trinidad and Tobago ในปี 2018 Barbados ในปี 2019 และกายานาในปี 2022 การฝึกซ้อมในปีนี้กองกำลังเฉพาะกิจข้ามชาติได้นำเรือยนต์และเฮลิคอปเตอร์เข้าประจำการบนเรือรบที่จอดอยู่นอกชายฝั่งเมืองคิงสตันประเทศจาเมกาภารกิจของพวกเขาคือการจับกุมอาชญากรที่ต้องการตัวบนเรือการฝึกซ้อมครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญในระดับภูมิภาคโดยข้าหลวงใหญ่แคนาดาประจำจาเมกาเอมินาทูดาโควิชเสนาธิการกลาโหมจาเมกาเรียร์แอดมิรัลพลเรือตรีแอนโทเนตวิมส์กอร์แมนและเสนาธิการของ Canadian Special Operations Forces Command พลจัตวาจูลีเพลเลเทียผู้เยี่ยมชมพิเศษได้เฝ้าดูจากบนเรือของหน่วยยามฝั่งจาเมกาที่อยู่ใกล้เคียงขณะแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำงานร่วมกันและความพร้อมในระดับสูงพลจัตวาเพลเลเทียปรบมือให้กับผู้เข้าร่วมในพิธีปิดและแสดงความยินดีกับพวกเขาในความมุ่งมั่นที่แต่ละประเทศที่เข้าร่วมได้แสดงให้เห็นในการเสริมสร้างทักษะส่วนบุคคลเช่นเดียวกับทักษะส่วนรวมในการต้อนรับผู้มาเยือนครั้งสุดท้ายพลเรือตรีวิมส์กอร์แมนของจาเมกากล่าวว่าเธอรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งต่อพันธมิตรระดับภูมิภาคและพันธมิตรที่สนับสนุนของเราหน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษแคนาดาสำหรับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องและการอุทิศตนอย่างไม่เปลี่ยนแปลงของพวกเขาเมื่อสรุปเหตุการณ์ประจำสัปดาห์ผู้นำหญิงทั้งสองเห็นพ้องกันว่าในฐานะหุ้นส่วนและเพื่อนบ้านจำเป็นอย่างยิ่งที่ประเทศแคริบเบียนจะต้องทำงานร่วมกันเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการมีส่วนร่วมฝึกอบรมและปฏิบัติการโดยมีเป้าหมายเพื่อตรวจจับยับยั้งและต่อสู้กับภัยคุกคามข้ามภูมิภาค U.S. Air Force Video by Senior Airman Ty Pilgrim เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์